ำน่านหน้าวัดท่าหลวงกับการแข่งขันที่ชื่อนั้นคุ้นหูมาตั้งแต่วัยเด็กคืองานประเพณีแข่งขันเรือยาวที่มีมาแล้ว116ปีและนอกเหนือจากการแข่งขันนี้ยังทำให้ได้พบกับอีกหลายสิ่งโดดเด่นที่ทำให้เข้าถึงเมืองพิจิตรมากขึ้นกับการมาเยือนถิ่นที่เรียกว่าเป็นบ้านเกิดของบรรพบุรุษในครั้งนี้